สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิสากรสุขแจ่มและดิฉันนางสาวพนิพาเจกลักษณ์วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะประเภทของเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นแบ่งได้2ประเภทคือเครื่องทำน้ำอุ่นได้จุดเดียวและเครื่องทำน้ำอุ่นได้หลายจุดเครื่องทำน้ำอุ่นประเภทต่างๆเช่นแบบถังหนาเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊สส่วนประกอบของเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ร้อนขึ้นโดยอาศัยการพาความร้อนจากขดลวดความร้อน 1. ตัวถังน้ำ 2. ขดลวดความร้อน 3. อุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิหลักการสำคัญในการเลือกซื้อเครื่องทำน้ำอุ่น 1. ระบบความปลอดภัย 2. ระบบเทอร์โมสตาร์ท 3. ให้เหมาะสมกับการใช้งานการเลือกใช้อย่างถูกวิธีและประหยัดพลังงาน 1. ควรพิจารณาเครื่องทำน้ำอุ่นให้เหมาะสมกับการใช้เป็นหลัก 2. ควรใช้ฝักบัวชนิดประหยัดน้ำ 3. ควรเลือกใช้เครื่องทำน้ำอุ่นที่มีถังน้ำภายในตัวเครื่องและมีฉนวนหุ้ม 4. ควรหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้าชนิดที่ไม่มีถังน้ำภายใน 5. ปิดวาล์วน้ำและสวิตช์ทันทีเมื่อใช้งานการซ่อมบำรุง 1. ต่อไฟ220 วัตต์เข้าเครื่อง 2. เปิดสวิตช์หรี่เร่งความร้อน 3. ถ้าหลอดติดหรี่เร่งแสงไฟแสดงว่าเครื่องใช้ได้แล้วการดูแลรักษาเครื่องทำน้ำอุ่นไฟฟ้าควรหมั่นตรวจสอบการทำงานของเครื่องให้มีสภาพดีอยู่เสมอตลอดจนตรวจดูระบบท่อน้ำและท่อต่ออย่าให้มีรอยรั่วซึมสำหรับข้อแนะนำนะคะ 1. ควรติดตั้งสายดินและเบรกเกอร์ทุกครั้งโดยช่างผู้ชำนาญ 2. สายดินควรมีขนาดมาตรฐานค่ะกลุ่มของดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ